เคยเห็นไหมครับเวลาเล่นอินเทอร์เน็ตแล้วเจอคนแชร์ว่าลอนดอนเคยมีรถเมล์3 ล้อหมุนหางเสือแบบรอบตัวเพื่อประหยัดพื้นที่บนถนน ฟังแล้วเหมือนรถเมล์ที่เข้าคอร์สโยคะมานะคะ หมุนคล่องเหลือเกิน เอาจริงๆนะครับพอเห็นครั้งแรกหลายคนก็คิดว่าเป็นมีมแต่เบื้องหลังเรื่องนี้มันพีคตรงที่ลอนดอนเป็นหนึ่งในเมืองที่ถนนแคบที่สุดในยุโรปเพราะโครงสร้างถนนมาจากยุคกลางยุคที่คนยังใช้เกวียนกับม้าไม่มีใครคิดว่าผ่านไปหลายร้อยปีจะมีรถเมล์รถบรรทุกรถส่วนตัวต้องมาวิ่งเบียดกันในตรอกคือถนนไม่ได้แค่แคบเฉยๆนะคะ แต่คดเคี้ยวหักศอกเป็นเขาวงกฏบางซอยนี่เหมือนออกแบบโดยคนที่ไม่เคยเดินถอยหลังด้วยซ้ำ ใช่ครับนี่แหละสนามรบจริงของระบบขนส่งลอนดอนยุคไหนๆก็ต้องคิดโซลูชันแปลกๆขึ้นมาตลอดก่อนจะมีรถเมล์เครื่องยนต์ก็มีรถม้าโดยสารยาวๆที่ทำให้ทั้งเมืองแทบจะจอดนิ่งเพราะเลี้ยวในซอยเล็กไม่ได้แล้วคนก็เริ่มคิดว่างั้นเราขึ้นไปข้างบนสิเลยมีรถเมล์2 ชั้นแบบที่เราคุ้นกันจนทุกวันนี้งั้นรถเมล์3 ล้อที่เล่าๆกันมานี่มีจริงไหมคะถ้าพูดตามประวัติศาสตร์แบบเคลียร์ๆนะครับตัวที่คนเข้าใจผิดมากที่สุดคือ Scammell Mechanical Horse มันเป็นรถหัวลากขนาดเล็กที่มี3 ล้อล้อหน้าอยู่กลางเลี้ยวได้เกือบ360องศาใช้ในลานสถานีรถไฟแบบพื้นที่น้อยนิด ฟังแล้วเหมือนน้องหมาน้อยที่เลี้ยวตัวเองซ้ายขวาในที่แคบได้เลยนะคะ ประมาณนั้นเลยครับและที่สำคัญคือล้อหน้าของมันสามารถหมุนทำมุมขนาดใหญ่แบบที่รถทั่วไปทำไม่ได้จริงๆเพราะวิศวกรออกแบบให้มันแทนม้าลากเกวียนในพื้นที่ที่ม้าเคยเลี้ยวได้แต่รถทำไม่ได้แต่มันเป็นรถเมล์หรือเปล่าคะคำตอบคือไม่เลยครับหน้าที่ของมันคือขนของไม่ใช่ขนคนมันลากพ่วงพัสดุกระเป๋าเดินทางกล่องสินค้าในสถานีรถไฟแต่เพราะพ่วงบางแบบมีเบาะนั่งสำหรับคนงานเลยทำให้ภาพจำมันคล้ายรถโดยสารในบางรูปเพราะในยุครถไอน้ำรุ่นโบราณของอังกฤษบางคันใช้ระบบบังคับเลี้ยวแบบทิลเลอร์จริงค่ะเป็นก้านยาวๆที่คนขับต้องดันซ้ายขวาเหมือนหางเสือเรือได้ฟีลกับตันเรือเลยว่าไหมแต่สแกมเมลที่เราเล่าไม่ได้ใช้ทิลเลอร์แล้วมันใช้พวงมาลัยจริงแต่ผ่านระบบเฟืองเฉียงที่ออกแบบให้เลี้ยวได้โหดแบบทิลเลอร์แต่เสถียรกว่าตรงนี้แหละที่ทำให้คนที่เห็นภาพโบราณหลายๆยุคเอามาปนกันจนเกิดเป็นตำนานเดียวกันถ้าพูดถึงเรื่องเล่าว่าลอนดอนเคยมีรถเมล์3 ล้อหมุนหางเสือทางที่จริงคือคนละยุคคนละหน้าที่หมดเลยค่ะถ้าพูดถึงรถโดยสาร3 ล้อจริงๆต้องยกให้ Worthing Tremocar แต่มันไม่ได้อยู่ในลอนดอนตัวเตี้ยล้อเล็กเคยใช้ทิลเลอร์รุ่นแรกเป็นรถโดยสารจริงแต่เส้นทางมันอยู่เมืองชายทะเล Worthing ห่างจากลอนดอนพอสมควรแบบนี้ความทรงจำยิ่งปนอีกค่ะคนเห็นรูปจากหลายเมืองหลายยุคก็เลยคิดว่ารวมกันเป็นคันเดียวในลอนดอนนั่นแหละถ้าเรียงให้ครบเลยนะครับลอนดอนเป็นเมืองที่ถนนแคบจนต้องคิดระบบขนส่งแบบไม่เหมือนใครมาก่อนทั้งจากยุครถม้าไปจนถึงรถเมล์2 ชั้นพระเอกของเรื่องนี้รถ3 ล้อ Scammell Mechanical Horse จริงๆแล้วคือรถขนของในสถานีรถไฟไม่ใช่รถเมล์และมันโด่งดังเพราะเลี้ยวได้สุดโต่งแบบที่รถอื่นทำไม่ได้ส่วนความเข้าใจผิดก็เกิดจากการปนกันของภาพหลายยุครถเก่าแบบทิลเลอร์รถพ่วงขนแรงงานและรถโดยสาร3 ล้อของเมืองอื่นจนรวมกันเป็นตำนานเดียวและในระบบรถเมล์ของลอนดอนจริงๆนะครับไม่มีรถเมล์3 ล้อเลยแม้แต่คันเดียวสุดท้ายสิ่งที่เหมาะกับเมืองนี้ที่สุดคือรถเมล์2 ชั้นเพราะลอนดอนใช้พื้นที่แนวตั้งได้คุ้มค่ากว่าการยืดรถให้ยาวออกด้านข้างฟังจบแล้วรู้สึกเลยค่ะเรื่องพวกนี้มันไม่ใช่แค่ประวัติศาสตร์ยานยนต์แต่คือการแก้โจทย์เมืองแบบศิลปะด้วย จริงครับเรื่องพวกนี้แหละยิ่งขุดยิ่งสนุกและยิ่งทำให้เห็นว่าการออกแบบระบบขนส่งในเมืองเก่าๆเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกได้สาระเปิดมุมมองใหม่แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะกับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดค่ะจากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิปค่ะ